ความเห็นให้ไอ้หงวนให้ยายปานไปเถอะไอ้หงวนไปด้วยมันคอยดูแลอยู่นะถ้ามีใครตามยายปานไปฉันจะถือว่าแกสมรู้ร่วมคิดกับนายคนนั้นไอ้หงวนออกแล้วสินั่งเซอร์เป็นส้วมอยู่ได้ครับพี่ปานแกต้องส่งจดหมายให้ได้นะค่ะพี่ปานผมว่าความคิดของยายปวีณานี่น่าสนใจนะครับเราควรจะรับฟังเลยนะครับเรื่องของยายปานนะครับพวกหัวนอกนี่นะมันคิดอย่างไอ้คนนั้นเหมือนกันทุกคนหรือเปล่าคุณพระไอ้คนไหนฮะหลานไอ้พระวิจิตรนั่นเหรอครับใช่เรื่องไม่รับราชการเพราะต้องการหลีกเลี่ยงคอร์รัปชันมันเป็นเฉพาะบุคคลคือมันคิดของมันคนเดียวพวกหัวนอกคนอื่นไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนมันนะผมไม่อยากเชื่อนะครับเนี่ยคุณพ่อยังนึกถึงมันอยู่อีกเหรอครับเนี่ยไม่ได้นึกถึงตัวมันนึกถึงความคิดของมันนึกถึงคำพูดคำจาของมันมีวิธีแก้คอร์รัปชันโดยวิธีไม่ไปขวางหรือมีปัญหากับใครถ้าคนไทยทั้งประเทศคิดอย่างมันชาติไทยก็ไม่ต้องตกอยู่ใต้อำนาจของใครหมายความว่ายังไงอกหักยับเยินก็คนชื่อทานตะวันน่ะที่ฉันเคยเล่าให้เธอฟังว่าพี่อัดหลงรักเป็นหนักหนากำลังจะแต่งงานกับญาตินอกไส้ที่ชื่อธนาพี่อัดสู้สาตามทานตะวันไปถึงอเมริกาเลยถ้าเป็นบ้าจนต้องย้ายรัฐไปเรียนที่มหาวิทยาลัยอื่นน่ะทานตะวันไปอเมริกาใช่เอ๊ะทำไมเธอทำท่าเหมือนรู้จักอ่ะไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไปตั้งนานแล้วล่ะอ้าวยายนาไปไหนอ่ะเดี๋ยวก่อนสิในที่สุดความจริงก็ปรากฏคนไม่มีเกียรติแห่งสกุลทำอะไรก็ต้องไร้เกียรติเสมอขอแสดงความสังเวชใจกับคุณอาธนาของอาจารย์ด้วยนะคะที่จะแต่งงานกับญาติของอาจารย์ที่ชื่อทานตะวันนี่นาทำไมพูดกับอาจารย์แทนภูอย่างนี้ล่ะเมียในธนาหน้าของอาจารย์นะพี่สาวฉันเองตายแล้วอะไรกันเนี่ยจุดใต้ตำตอแท้ๆเลยอ่ะผมเคยบอกคุณให้ครับเรื่องของสามีภรรยาย่อมมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างเป็นเรื่องธรรมดาแต่พวกเขาเนี่ยก็ไม่เคยคิดจะเลิกกันแต่พวกมือที่สามเนี่ยหรือพวกที่ชอบขยันทำแต่เรื่องโง่ๆนั่นแหละครับที่ทำให้เขาสามีภรรยาต้องเลิกกันผู้ร่าอะไรต้องพาคุณอาปัทมาไปเนี่ยมันเท่ากับเป็นการเปิดโอกาสให้นาเนี่ยไปมีผู้หญิงคนใหม่นะครับไม่จริงค่ะ
การที่คุณปู่ดิฉันไม่พาตัวพี่ปัดมา ถือว่าช่วยพี่ปัดไม่ถูกสามีกับผู้หญิงคนใหม่ของเขาจับเบี่ยงตัวไปนอกบ้านสองคนนั่นน่ะคบคิดกันมาตั้งนานแล้ว พวกไร้เกียรติแห่งสกุลด้วยกัน ก่อเรื่องชั่วที่สนิทแนบเนียนเข้าขากันได้ดีตายแล้วยายนาไม่คิดว่าเธอกับฉันน่ะจะมีอะไรเกี่ยวโยงกันเลยอะ นี่ไงคนพิเศษของพี่ปัดเพราะว่าเราเป็นนางมารร้ายขี้อิจฉาเห็นพี่เห็นน้องมีความสุขไม่ได้ เย็นนี้ล่ะ จะได้เห็นพี่ปัดเป็นบ้า คุณปู่ต้องรู้เรื่องนี้ทันที และแกนางปาดรักแกกับนายทันพันธ์ไม่มีวันสำเร็จลงได้ โอ้ยคุณทันพันธ์นะแกไม่รู้หรอกครับว่าคุณปรมีเนี่ยจะไปซื้อของนะครับ ทำตัวเป็นนกหลายหัว ระวังคุณปู่จะเล่นงานถึงตายนะคะนางหงวน โอ้โหไม่หรอกครับ ตอนนี้ท่านกำลังอารมณ์ดี ให้โกรธยังไงนะรับรองท่านก็ไม่เตะผมหรอกครับ อารมณ์ดีเรื่องอะไรคะ ขายได้ 20,000 บาทใน 20 วัน ที่ตกวันละ1,000 บาทใช่นะครับคุณพ่อ แต่วันละ1,000 บาทนี่หักค่าใช้จ่ายแล้วนะคะบางวันได้ถึง1,500หรือไม่ก็ 2,000 ค่ะ เราคิดว่าไม่ถึงปีเราคงใช้หนี้หมดค่ะ ต้องกราบต้องไหว้พวกกระจอกงอกง่อย พวกไร้เกียรติถึงจะได้สตังค์เป็นอันว่าสกุลขุนนางของเรา สิ้นสุดแค่นี้ใช่ไหมคุณพระก็ต้องกลายเป็นพ่อค้าแม่ค้ากันไปซะแล้วเนี่ยแบบนี้พ่อการะเกดทันพันธ์ก็ไม่มีวันได้สมรักกับแม่ปานหรอก เพราะคุณพ่อท่านขยันค้านไปซะทุกเรื่องจริงๆเลย มันก็สมควรอยู่หรอก ธุระอะไรจะให้คุณพ่อท่านลดตัวลงไปยกยายปานให้เป็นลูกหลานศัตรู เห็นไหมนะครับว่าผมนี่ไม่ได้แวะไปบอกคุณทันพันธ์ซะหน่อยว่า คุณปรมีจะมาแถวนี้ ดีค่ะ งั้นปานก็จะเปลี่ยนคำพูดที่ว่านางหงวนเป็นนกหลายหัวกลับเป็นนก2 หัวตามปกติ โอ้โหโถ่ไอ้คำว่านก2 หัวเนี่ยไอ้ความหมายมันก็ยังฟังดูไม่ดีเท่าไหร่นะครับ มีหรือที่คนอย่างไอ้หงวนจะพลาดโอกาสที่จะได้เงิน ในความบาดหมางที่เราฉันจะยังรักเธอเสมอ มาซื้อของกับส่งจดหมายให้คุณอาปัทมาเหรอครับปารมี อย่างนี้ก็เท่ากับโกงกันนี่ครับ
ผมพูดกับคุณแต่คุณไม่พูดกับผมที่ตอนคุณใช้ผมไปเอาจดหมายของนานาจากพี่แทน เอาไปให้คุณนาปัทมา คุณพูดกับผมสดิบดีเชียวนะครับ